อันนี้ทำอะไรครับตอนนี้กำลังเอางานโหลดขึ้นตู้ครับผมเพื่อไปส่งให้ลูกค้าครับกับเอ็กซ์พอร์ตใช่ไหมครับเอ็กซ์พอร์ตใช่ครับเอ็กซ์พอร์ตครับโอเคขอบคุณครับครับ